คลิปนี้เป็นคลิปที่1ของซีรีส์ชุดใหม่ชุดสัญญาขายฝากนายไอจะมาเล่าให้ฟังเรื่องปัญหาการขายฝากที่ดินเรื่องนี้ต้องการกู้เงินอย่างเร่งด่วนจึงไปขอกู้เงินจากนายทุนเงินกู้แต่นายทุนเงินกู้กลับให้เอาที่ดินมาทำสัญญาขายฝากไว้แทนเลยเกิดเรื่องขึ้นแล้วผลสุดท้ายจะเป็นอย่างไรคำเตือนคลิปวิดีโอชุดนี้นายไอต้องการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายในชีวิตประจำวันของประชาชนโดยนำคำพิพากษาของศาลฎีกามายกเป็นตัวอย่างให้ตัวละครสมมุติเป็นตัวเดินเรื่องไปตามข้อเท็จจริงตามคำพิพากษาและผลที่เกิดขึ้นแล้วจึงสรุปข้อเท็จจริงของแต่ละฝ่ายและคำพิพากษาของศาลฎีกาโดยย่อที่ได้มีการเผยแพร่ข้อเท็จจริงที่นำมาเผยแพร่ในคลิปวิดีโอชุดนี้อาจแตกต่างไปจากข้อเท็จจริงของแต่ละท่านของแต่ละกรณีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับนายไอเป็นเพียงครูกฎหมายไม่ได้ประกอบอาชีพทนายความจึงไม่อาจให้คำปรึกษาเกี่ยวกับคดีความที่เพื่อนๆกำลังเผชิญอยู่เพราะการปรึกษาคดีความแต่ละเรื่องนั้นเพื่อนๆซึ่งเป็นตัวความต้องเอาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคดีความของตัวเองทั้งหมดพร้อมกับเอาเอกสารที่เกี่ยวข้องหรืออาจเกี่ยวข้องไปให้ผู้ให้คำปรึกษาตรวจสอบและต้องให้ข้อมูลจริงๆไปทั้งหมดโดยไม่ปิดบังแม้แต่น้อยแต่ทนายความก็อาจเรียกเอาค่าวิชาชีพของเขาได้นะครับหากมีปัญหาข้อกฎหมายและต้องการความช่วยเหลือทางคดีนายไอขอแนะนำว่าควรปรึกษาปัญหาทางคดีกับทนายความที่เพื่อนๆรู้จักหรือขอคำแนะนำจากสภาทนายความในจังหวัดของเพื่อนๆซึ่งสภาทนายความจะจัดทนายความอาสาประจำไว้ทุกศาลและนายไอขอแนะนำว่าสำนักงานอัยการสูงสุดได้จัดให้มีพนักงานอัยการเพื่อให้ความช่วยเหลืออยู่แล้วเรียกว่าพนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายหรือเรียกสั้นๆว่าอัยการสคช.ซึ่งเป็นสำนักงานอัยการประจำอยู่ในพื้นที่ที่เป็นที่ตั้งของศาลจังหวัดทุกศาลเพื่อนๆสามารถปรึกษาได้ทุกที่ทุกสำนักงานทุกจังหวัดที่เพื่อนๆสะดวกเลยครับไม่ได้จำกัดเฉพาะต้องปรึกษาในท้องที่ที่ตัวเองมีทะเบียนบ้านแต่อย่างใดในกทม.ก็มีเหมือนกันนะครับทุกสำนักงานที่เพื่อนๆสะดวกแต่หากสำนักงานอัยการที่เพื่อนๆไปขอคำปรึกษานั้นไม่มีอัยการสคช.พนักงานอัยการจะแนะนำการขอคำปรึกษาได้ครับบริการของพนักงานอัยการเป็นการให้บริการฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆให้แก่อัยการนะครับและหากเพื่อนๆอยากให้นำเรื่องกฎหมายอื่นมาเล่าให้ฟังบ้างก็เขียนคำแนะนำไว้เลยครับหรืออยากจะให้ปรับปรุงในเรื่องอะไรก็ได้เชิญเลยครับก่อนไปกันโปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยเปิดแฟ้มเรื่องมีอยู่ว่านายสมชายกับนางสมศรี2 คนผัวเมียมีที่ดินทำกินอยู่แปลงหนึ่งเป็นที่ดินโฉนดเลขที่12345วันหนึ่งทั้ง2 คนมีความจำเป็นต้องใช้เงินก้อนใหญ่อย่างเร่งด่วนแต่ไม่รู้จะไปหาเงินจากที่ไหนจึงเข้าไปขอกู้เงินจากธนาคารแต่กว่าจะได้เงินกู้จากธนาคารก็จะเลยกำหนดเวลาที่ต้องใช้เงินอย่างเร่งด่วนแล้วนายสมชายกับนางสมศรีจึงปรึกษากันเราจะหาเงินที่ไหนมาให้ทันเวลากันนะนายสมชายบ่นให้มีฟังนั่นนะสิพี่นางสมศรีรำพึงขอกู้จากธนาคารก็ช้าพี่กลัวว่าจะไม่ทันเวลานายสมชายพูดงั้นกู้เงินจากเจ๊เพนดีไหมนางสมศรีเสนอเจ๊เพนนายทุนเงินกู้ในตลาดหน้าหรือมันคิดดอกเบี้ยโหดนะนายสมชายทักท้วงถ้ามันจำเป็นก็คงต้องยอมนางสมศรีพูดเบาๆวันต่อมานายสมชายกับนางสมศรี2 คนผัวเมียไปหานางเพ็ญศรีนายทุนเงินกู้ในตลาดคนที่ว่านั่นบอกว่าอยากขอกู้เงินจำนวน 350,000 บาทนางเพ็ญศรีนายทุนเงินกู้บอกว่าถ้าอยากจะกู้เงินจำนวนมากก็ต้องมีหลักทรัพย์มาวางเป็นประกันด้วยนางสมศรีบอกว่ามีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งมีราคาสูงพอจะเป็นหลักประกันได้แล้วเอาโฉนดที่ดินของตัวเองให้นางเพ็ญศรีดูนายทุนเงินกู้ตรวจดูโฉนดที่ดินแล้วคิดอยู่ในใจว่าที่ดินแปลงนี้สวยและถ้าขายน่าจะได้กำไรดีนายสมชายบอกนางเพ็ญศรีว่าจะขอทำสัญญาจำนองไว้เป็นประกันแต่นางเพ็ญศรีกลับบอกว่าถ้าทำสัญญาจำนองก็ไม่ต้องมากู้ต้องทำสัญญาขายฝากเท่านั้นแล้วนางเพ็ญศรีได้แสดงท่าทางไม่สนใจนายสมชายกับนางสมศรี2 คนผัวเมียจึงขอกลับไปปรึกษากันก่อนเอาไงกันดีล่ะทีนี้นางสมศรีถามมันใกล้เวลาแล้วนะนายสมชายตอบ
เอาก็เอาเป็นไงเป็นกันนายสมชายตัดสินใจต่อมาวันที่14สิงหาคม2561นายสมชายกับนางสมศรีสองคนผัวเมียเดินทางไปที่สำนักงานที่ดินตามที่ได้นัดหมายกับนางเพ็ญศรีนายทุนเงินกู้ไว้ปรากฏว่าไม่เจอตัวนางเพ็ญศรีแต่เจอตัวนายสมบัติสามีของนางเพ็ญศรีแทนและเห็นนายสมบัติกำลังพูดคุยกันอย่างสนิทสนมกับเจ้าหน้าที่ของสำนักงานที่ดินนายสมชายส่งโฉนดที่ดินให้นายสมบัติรับเอาไปแล้วนายสมบัติได้เอาโฉนดที่ดินไปส่งให้เจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดินอีกทีในวันนั้นมีประชาชนมาติดต่อที่สำนักงานที่ดินเป็นจำนวนมากแต่ปรากฏว่านายสมชายกับนางสมศรีรออยู่ไม่นานเจ้าหน้าที่สำนักงานที่ดินได้เรียกให้ไปที่ช่องบริการที่เขาทำงานอยู่แล้วยื่นเอกสารให้สองคนผัวเมียตรวจสอบนายสมชายเอาเอกสารมาอ่านดูได้ความว่านายสมชายกับนางสมศรีเป็นเจ้าของที่ดินโฉนดเลขที่12345ทำสัญญาขายฝากที่ดินไว้กับนางเพ็ญศรีโดยมีนายสมบัติเป็นผู้รับมอบอำนาจทำสัญญาแทนข้อความในสัญญาระบุว่านายสมชายกับนางสมศรีเจ้าของที่ดินตกลงขายฝากที่ดินในราคา 450,000 บาทมีกำหนดระยะเวลาไทยคืน6 เดือนครบกำหนดวันที่14กุมภาพันธ์2562นายสมชายกับนางสมศรีทักท้วงกับนายสมบัติว่าเราสองคนขอกู้เงินเพียง 350,000 บาทเท่านั้นไม่ใช่ 450,000 บาทตามที่พิมพ์ไว้ในสัญญานะนายสมบัติได้ถามกลับมาว่าแล้วจะเอาไม่เอานายสมชายกับนางสมศรีพูดเสียงอ่อยๆเอาก็เอาแล้วทั้งสองคนต้องจำใจเซ็นสัญญาขายฝากในวันนั้นโชคยังดีที่ในวันทำสัญญาขายฝากนั้นนายสมบัติได้ถามว่ามีเลขบัญชีธนาคารไหมจะได้โอนเงินที่กู้ยืมให้นายสมชายบอกว่าไม่มีแต่มีบัญชีเงินฝากของลูกสาวชื่อนางสาวสมพรจะได้ไหมนายสมบัติจึงโอนเงินให้นายสมชายกับนางสมศรีจำนวน 291,000 บาทเข้าบัญชีเงินฝากของนางสาวสมพรนายสมชายกับนางสมศรีทักท้วงกับนายสมบัติว่าทำไมโอนเงินแค่ 291,000 บาทตามสัญญาต้องเป็นเงิน 350,000 บาทนะนายสมบัติกลับบอกว่าถูกต้องที่ขอกู้เงิน 350,000 บาทแต่จำไม่ได้หรือว่าตกลงดอกเบี้ยเงินกู้กัน3%ต่อเดือนไงหากดอกเบี้ยล่วงหน้า2 เดือนคือเดือนกันยายนและเดือนตุลาคมเป็นเงิน 21,000 บาทแล้ววันนี้ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการจดทะเบียนให้กับสำนักงานที่ดินเป็นเงินอีก 38,000 บาทรวมเป็นเงิน 59,000 บาทไงเมื่อหักออกจากเงินกู้ 350,000 บาทแล้วจึงเหลือเงินที่ต้องโอนให้จำนวน 291,000 บาทก็ถูกต้องแล้วไงแล้วอย่าลืมส่งดอกตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนงวดละ 1,500 บาทต่อเดือนด้วยและนายสมบัติตอกย้ำคำเตือนนายสมชายกับนางสมศรีสองคนผัวเมียก็เลยเดินคอตกกอดคอกันกลับบ้านอย่างหงอยเหงาและในวันที่14ของเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคม2561นายสมชายกับนางสมศรีได้ให้นางสาวสมพรโอนเงินดอกเบี้ย 1,500 บาทเข้าบัญชีเงินฝากของนายสมบัติตามสัญญาแต่พอเดือนมกราคม2562นางสาวสมพรไม่อยู่บ้านนายสมชายกับนางสมศรีจึงต้องนำเงินค่างวดเดือนมกราคมไปส่งให้แก่นางเพ็ญศรีกับนายสมบัติที่บ้านของนางเพ็ญศรีแต่ไม่พบเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่หลายครั้งก็ยังไม่เจอปรากฏว่าทั้งนางเพ็ญศรีกับนายสมบัติหลบหน้าหายไปเมื่อสอบถามชาวบ้านแถวนั้นก็ได้รับคำตอบว่าอาจพากันไปต่างประเทศเอาไงดีล่ะทีนี้นายสมชายกับนางสมศรีจึงหันหน้ามาปรับทุกข์กันเพราะกลัวว่าถ้าไม่ส่งดอกเบี้ยที่ดินอันเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายที่มีอยู่จะหลุดลอยไปพอครบกำหนดไถ่ถอนวันที่14กุมภาพันธ์2562ก็ยังตามหาตัวนางเพ็ญศรีไม่ได้นายสมชายกับนางสมศรีก็เลยยังไถ่ถอนการขายฝากที่ดินไม่ได้แต่นายสมชายกับนางสมศรีไม่รู้เลยว่าต่อมาในวันที่22ตุลาคม2562นางเพ็ญศรีได้เอาที่ดินที่ได้รับซื้อฝากไว้นั้นไปขายให้แก่นายสมบูรณ์ในราคา 950,000 บาทไปแล้วต่อมาต้นเดือนพฤศจิกายน2562นายสมบูรณ์ได้มาขับไล่นายสมชายกับนางสมศรีสองคนผัวเมียให้ออกไปจากที่ดินและเอาโฉนดที่ดินมาอวดด้วยว่าได้ซื้อต่อมานางเพ็ญศรีแล้วความโกรธความทุกข์ก็มารุมเร้านายสมชายกับนางสมศรีสองคนผัวเมียจนคิดสั้นอยากฆ่าตัวตายเพื่อหนีความทุกข์ที่โหมกระหน่ำเข้าหาครอบครัวแต่โชคยังดีที่นางสาวสมพรกลับบ้านมารู้เรื่องจึงห้ามปรามไว้ได้ทันนางสาวสมพรได้บอกพ่อกับแม่ว่าไม่ต้องกลุ้มใจเพราะนางสาวสมพรมีเพื่อนเป็นทนายความจะรีบเข้าไปปรึกษาเพื่อขอความช่วยเหลือจากเพื่อนเมื่อทนายความเพื่อนของนางสาวสมพรรู้เรื่องราวทั้งหมดก็รีบดำเนินการให้ความช่วยเหลือทันทีเริ่มจากการไปที่สำนักงานที่ดินก่อนเพื่อขอคัดถ่ายสำเนาโฉนดที่ดินสำเนาสัญญาขายฝากสำเนาสัญญาขายที่ดินที่นางเพ็ญศรีขายต่อให้นายสมบูรณ์และขอทราบราคาประเมินที่ดินด้วย
แล้วปรากฏว่าทนายความก็ต้องตกใจเมื่อทราบว่าที่ดินแปลงนั้นมีราคาประเมินสูงถึง 860,000 บาทแต่นายสมชายกับนางสมศรีเอาไปขายฝากเพราะต้องการเงินเพียง 350,000 บาทเท่านั้นแต่เวลาถ่ายถอนคืนต้องใช้เงินสูงถึง 450,000 บาทเอาเปรียบกันชัดๆทนายความคิดอยู่ในใจแล้วดูสินางเพ็ญศรีเอาที่ดินไปขายต่อได้ราคาสูงถึง 950,000 บาทอีกขูดเลือดขูดเนื้อกันจริงๆแล้วต่อมานายสมชายกับนางสมศรีก็รู้เรื่องจากนางสาวสมพรลูกสาวว่าเพื่อนที่เป็นทนายความบอกว่ามีช่องทางที่จะให้ความช่วยเหลือได้2 คนผัวเมียก็สบายใจชีวิตครอบครัวเริ่มมีความหวังอีกครั้งและแล้วนายสมชายกับนางสมศรีก็ได้เป็นโจทยื่นฟ้องคดีแพ่งขอให้ศาลบังคับนายสมบัติจำเลยที่ 1และนางเพ็ญศรีจำเลยที่ 2รับชำระหนี้จำนวนเงิน 350,000 บาทตามสัญญากู้ยืมเงินจากโจททั้งสองให้นายสมบัติจำเลยที่ 1และนางเพ็ญศรีจำเลยที่ 2ติดตามนำที่ดินโฉนดเลขที่ 1 2 3 4 5ที่ดินพิพาทคืนแก่โจททั้งสองและให้นายสมบูรณ์จำเลยที่ 3โอนที่ดินพิพาทคืนแก่นายสมชายกับนางสมศรีหากนายสมบูรณ์จำเลยที่ 3ไม่ปฏิบัติตามให้ถือเอาคำพิพากษาของศาลเป็นการแสดงเจตนาแทนนายสมบูรณ์จำเลยที่ 3หากจำเลยทั้ง 3ไม่อาจจัดการตามที่โจทก์ทั้ง2ร้องขอบังคับได้ให้จำเลยทั้ง 3ร่วมกันชดใช้ราคาที่ดิน 860,000 บาทแก่นายสมชายกับนางสมศรีโจทก์ทั้ง2นายสมบัติจำเลยที่ 1และนางเพ็ญศรีจำเลยที่ 2และนายสมบูรณ์จำเลยที่ 3เมื่อได้รับหมายเรียกและสำเนาคำฟ้องแล้วก็จัดหาทนายความเข้าต่อสู้คดีจำเลยทั้ง 3ให้การขอให้ยกฟ้องโดยนายสมบัติจำเลยที่ 1และนางเพ็ญศรีจำเลยที่ 2ให้การต่อสู้คดีว่านายสมชายกับนางสมศรีโจทก์ทั้ง 2ทำสัญญาขายฝากด้วยความสมัครใจนายสมบัติและนางเพ็ญศรีไม่ได้ทำสัญญาขายฝากเพื่ออำพรางสัญญากู้ยืมเงินอย่างที่โจทก์ทั้ง 2กล่าวอ้างขอให้ยกฟ้องนายสมบูรณ์จำเลยที่ 3ให้การต่อสู้คดีว่าตัวเองซื้อที่ดินพิพาทมาจากสมบัติจำเลยที่ 1และนางเพ็ญศรีจำเลยที่ 2โดยสุจริตเสียค่าตอบแทนและจดทะเบียนการซื้อขายถูกต้องขอให้ยกฟ้องศาลชั้นต้นพิจารณาคดีแล้วพิพากษาให้นายสมบัติจำเลยที่ 1และนางเพ็ญศรีจำเลยที่ 2ร่วมกันชดใช้ราคาที่ดินแก่นายสมชายกับนางสมศรีโจทก์ทั้ง 2เป็นเงินจำนวน 520,000 บาทกับให้นายสมบัติจำเลยที่ 1และนางเพ็ญศรีจำเลยที่ 2ร่วมกันใช้ค่าราชธรรมเนียมศาลแทนนายสมชายกับนางสมศรีโจทก์โดยกำหนดค่าทนายความ 5,000 บาทกับให้ยกฟ้องคดีสำหรับนายสมบูรณ์จำเลยที่ 3นายสมชายกับนางสมศรีโจทก์ทั้ง 2ยื่นอุทธรณ์ขอให้พิพากษาให้ตัวเองชนะคดีเต็มตามฟ้องนายสมบัติจำเลยที่ 1และนางเพ็ญศรีจำเลยที่ 2ก็ยื่นอุทธรณ์เหมือนกันขอให้ยกฟ้องนายสมบูรณ์จำเลยที่ 3เห็นว่าตัวเองชนะคดีแล้วก็เลยไม่ต้องอุทธรณ์ศาลชั้นอุทธรณ์แผนกคดีผู้บริโภคพิพากษาแก้เป็นว่าให้ยกฟ้องนายสมชายกับนางสมศรีโจทก์ทั้ง 2สำหรับนายสมบัติจำเลยที่ 1และนางเพ็ญศรีจำเลยที่ 2ด้วยนอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นค่าราชธรรมเนียมระหว่างนายสมชายกับนางสมศรีโจทก์ทั้ง 2กับนายสมบูรณ์จำเลยที่ 3ในศาลชั้นต้นและค่าราชธรรมเนียมชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพับคือศาลชั้นอุทธรณ์พิพากษาให้นายสมชายกับนางสมศรีโจทก์ทั้ง 2แพ้คดีทั้งหมดนางสาวสมพรลูกสาวกับเพื่อนทนายความต้องพยายามปลอบใจนายสมชายกับนางสมศรีและบอกว่าเรายังมีทางชนะคดีอยู่นะเพราะยังมีศาลฎีกาเป็นที่พึ่งสุดท้ายอยู่นายสมชายกับนางสมศรีโจทก์ทั้ง 2จึงยื่นฎีกาโดยศาลฎีกาแผนกคดีผู้บริโภคอนุญาตให้ฎีกาได้ในที่สุดวันตัดสินชะตาก็มาถึงศาลชั้นต้นอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาให้คู่ความคือนายสมชายกับนางสมศรีโจทก์ทั้ง 2ฟังฝ่ายเดียวแต่นายสมบัติจำเลยที่ 1นางเพ็ญศรีจำเลยที่ 2และนายสมบูรณ์จำเลยที่ 3ชนะคดีแล้วจึงไม่ไปศาลเพื่อฟังคำพิพากษาศาลชั้นต้นจึงอ่านคำพิพากษาของศาลฎีกาลับหลังจำเลยทั้ง 3และตามกฎหมายถือว่าศาลชั้นต้นได้อ่านคำพิพากษาของศาลฎีกาให้จำเลยทั้ง 3ฟังแล้วศาลฎีกาตัดสินโดยย่อว่านายสมชายกับนางสมศรีโจทก์ทั้ง 2และนายสมบัติจำเลยที่ 1และนางเพ็ญศรีจำเลยที่ 2มีเจตนาทำสัญญากู้ยืมเงินโดยมีที่ดินพิพาทเป็นหลักประกันแต่ไม่มีเจตนาทำนิติกรรมการขายฝากที่ดินพิพาทต่อการนิติกรรมขายฝากจึงเป็นนิติกรรมอำพรางการกู้ยืมเงินจึงตกเป็นโมฆะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา155วรรค 1ต้องบังคับตามสัญญากู้เงินที่มีที่ดินเป็นประกันซึ่งเป็นนิติกรรมที่ถูกอำพรางไว้ตามมาตรา155วรรค 2และถือว่าสัญญาขายฝากเป็นหลักฐานการกู้ยืมเงินนายสมบูรณ์จำเลยที่ 3ซื้อที่ดินพิพาทมาจากนางเพ็ญศรีจำเลยที่ 2โดยสุจริตและเสียค่าตอบแทนนายสมบูรณ์จำเลยที่ 3จึงเป็นบุคคลภายนอกผู้กระทำการโดยสุจริตและต้องเสียหายจากเจตนาลวงได้รับความคุ้มครองตามมาตรา
55 วรรคหนึ่งนายสมชายกับนางสมศรีโจทก์ทั้งสองจึงไม่อาจขอให้เพิกถอนนิติกรรมการซื้อขายที่ดินพิพาทได้แต่การกู้ยืมเงินมีการคิดดอกเบี้ยอัตรา3%ต่อเดือนซึ่งเป็นการเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดฝ่าฝืนพ.ราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราพุทธศักราช 2560 มาตรา 4 อนุมาตรา 1 ประกอบประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 654 ข้อตกลงเรื่องดอกเบี้ยย่อมตกเป็นโมฆะการที่นายสมชายกับนางสมศรีโจทก์ทั้งสองชำระดอกเบี้ยเกินอัตราที่กฎหมายกำหนดไว้ถือได้ว่าเป็นการชำระหนี้ฝ่าฝืนข้อห้ามตามกฎหมายตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 411 นายสมชายกับนางสมศรีโจทก์ทั้งสองไม่อาจเรียกคืนได้แต่ต้องนำดอกเบี้ยที่โจทก์ทั้งสองชำระไปหักออกจากเงินต้นปัญหานี้เป็นข้อกฎหมายอันเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชนศาลฎีกาย่อมยกขึ้นวินิจฉัยและแก้ไขให้ถูกต้องได้แม้นายสมชายกับนางสมศรีโจทก์ไม่ได้อุทธรณ์ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 142 อนุมาตรา 5 ประกอบพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภคพุทธศักราช 2551 มาตรา 7เมื่อการขายฝากเป็นนิติกรรมอำพรางจึงตกเป็นโมฆะทำให้ที่ดินพิพาทยังคงเป็นกรรมสิทธิ์ของนายสมชายกับนางสมศรีโจทก์ทั้งสองแต่เนื่องจากนายสมบูรณ์จำเลยที่ 3ซึ่งเป็นบุคคลภายนอกได้ซื้อที่ดินพิพาทโดยสุจริตและเสียค่าตอบแทนศาลจึงไม่อาจพิพากษาเพิกถอนนิติกรรมขายฝากได้เพราะจะกระทบสิทธิของนายสมบูรณ์จำเลยที่ 3สภาพแห่งนี้เรื่องเพิกถอนสัญญาซื้อขายที่ดินจึงไม่เปิดช่องให้นายสมบัติจำเลยที่ 1และนางเพ็ญศรีจำเลยที่ 2คืนที่ดินพิพาทแก่นายสมชายกับนางสมศรีโจทก์นายสมบัติจำเลยที่ 1และนางเพ็ญศรีจำเลยที่ 2จึงต้องรับผิดชดใช้ราคาที่ดินพิพาทให้แก่นายสมชายกับนางสมศรีโจทก์ฟังแล้วยังไม่เข้าใจงงครับงงเรื่องสัญญาขายฝากตามคลิปนี้ยาวมากนะครับนายไอของแบ่งออกเป็นตอนๆนะครับไม่งั้นถ้าเพื่อนๆฟังต่อเนื่องกันไปอาจจะสับสนคิดตามไม่ทันจนฟังไม่รู้เรื่องแล้วจะเบื่อหน่ายกันไปโปรดติดตามตอนที่ 2ในคลิปถัดไปนะครับหากเพื่อนๆสนใจตัวบทกฎหมายและคำพิพากษาของศาลฎีกาโดยย่อที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นายไอได้นำเอาตัวบทกฎหมายและคำพิพากษาของศาลฎีกาโดยย่อมาลงไว้ในคำบรรยายใต้คลิปแล้วสามารถเปิดดูได้เลยนะครับก่อนจากกันโปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับปิดแฟ้ม